การันตีมาแล้วตัวสายเวทตัวใหม่4นักบุญสุสคุหรือชื่อว่าจูเซียในเซิร์ฟเวอร์ไทยสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางเกมก็มีประกาศออกมาแล้วว่าตัวจูเซียเนี่ยจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ในอีก3วันข้างหน้านะครับซึ่ง หลายๆคนกำลังรอตัวเวทกันแน่ๆและสำหรับตัวซูเซียเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างสกิลมันจะเก่งไหมผมบอกเลยนะครับว่าตัวที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยในแต่ละตัวหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเก่งๆทั้งนั้นแล้วเพราะว่าดูเหมือนว่าตัวที่มันไม่เก่งของเซิร์ฟเวอร์นอกที่คนไม่ค่อยนิยมปั้นน่ะเขาจะไม่ค่อยเอาเข้ามานะแล้วมันมีหลายตู้เนี่ยที่เขารัดไปเอาตัวเก่งๆเข้ามาเลยก็ถือว่าเป็นการเรียกหรือดึงดูดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาเล่นกันแล้วก็เล่นกันได้นานๆนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเอาตัวไม่เก่งเข้ามาเอาตามเรียงเซิร์ฟเวอร์นอกอ่ะมันก็จะคนหายแน่นอนดังนั้นเขาก็เลยยัดตัวเก่งเข้ามาในตัวต่อไปเรื่อยๆก็จะมีแต่ตัวเก่งแต่ปัญหาก็จะอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะมีเพจสุ่มกันหรือไม่นั่นเองนะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยซึ่งผมเองนี่ก็คือแบบว่าสอนตั้งแต่คลิปนั้นไปแล้วว่าเราจะหาเพจยังไงหาสลามก็ดองไว้เยอะแล้วก็มีเพจเนี่ยที่เริ่มกลับมาอยู่ตัวอีกแล้วนะครับนี่แหละคือวิธีที่ผมแนะนำไปเคยทำคลิปอยู่นะสำหรับตัว4นักบุญนะครับซูซาคุแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะมันไม่ได้ชื่อนี้นะครับมันชื่อว่าจูเซียสำหรับตัวจูเซียเนี่ยมันจะเป็นตัวละครสายเวทธาตุไฟและก็ธาตุมืดนะครับคือตัวนี้เก่งมากแต่ยังไงถ้ามันเป็นตัวดาเมจแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามอ่ะเราก็จะต้องเล่นกับมังกรให้ตรงสายอยู่ดีนะครับดังนั้นไม่ต้องพูดถึงว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นกับมังกรอันนั้นให้มันตรงสายมันไม่มีหรอกนะครับว่าตัวละครสายดาเมจตัวไหนแล้วเล่นกับมังกรไม่ตรงสายแล้วมันจะเก่งอ่ะไม่มีนะครับแม้แต่ตัวจริงเองก็เช่นกันถ้าไม่เล่นกับกระดูกไม่เล่นกับมังกรเขียวอ่ะมันก็ไม่เก่งนะครับผมพูดได้เต็มปากเลยคุณผู้ชมดังนั้นตัดเรื่องมังกรออกไปได้เลยยังไงก็ต้องเล่นตรงสายกันอยู่ดีเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะฮะดูสกิลเบื้องต้นกันก่อนที่เราเนี่ยจะได้ตัดสินใจว่าเนี่ยมันเก่งไหมคือบอกเลยว่าเก่งนะเดี๋ยวเราแนบในส่วนของสกิลเบื้องต้นก่อนนะครับที่มันเป็นสกิลติดตัวของมันนะสำหรับในส่วนของสกิลติดตัวของมันเนี่ยทุกครั้งที่ยูนิตศัตรูนะครับได้รับผลกระทบจากระเบิดไอระเหยจะมีการเพิ่มขึ้นของแสงอาทิตย์นะครับเข้าไป1ชั้นเมื่อโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในสถานะหยางหยานนะครับพลังโจมตีของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น18%นะครับแต่ละสำหรับสแต็กของหยางหยานเนี่ยบนเป้าหมายนั่นเองนะครับก็คือว่ามีการเพิ่มของสแต็กนะครับแสงอาทิตย์เนี่ยให้ทีละ1 ชั้นคือถ้าเราแบบว่าทำผลกระทบอะระเบิดหรือไอระเหยอะมันจะสแต็กไว้ใช่ไหมแล้วเวลาเราโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในสถานะเนี้ยแล้วมันมีสแต็กแบบเยอะๆด้วยอะมันจะได้โจมตีเพิ่มขึ้นอยู่ที่18%นะครับของแต่ละสแต็กนั่นเองก็คือการสมทบสแต็กให้ตีแรงขึ้นให้พูดง่ายๆก็จะเป็นแบบนั้นนะก็คือว่าสกิลเบื้องต้นของมันนะครับไม่ได้มีอะไรมากเลยก็เป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับสแต็กนะครับการโดนโจมตีแล้วเสริมดาเมจยิ่งขึ้นคือถ้าเอาไปเล่นกับพวก E ฟลิปแบบเนี้ยดาเมจจะยิ่งแรงขึ้นนะเพราะว่ามันเน้นทำให้ศัตรูเนี่ยมีสถานะนะครับไม่ใช่ว่าตัวมันได้สถานะนะตัวศัตรูเนี่ยได้สถานะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเราก็มีการบูสต์พลังโจมตีเองด้วยดังนั้นนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีนะในเรื่องการบูสต์ดาเมจนั่นเองคุณผู้ชมก็คือแนบดีบัฟแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองแล้วศัตรูที่โดนดีบัฟอ่ะก็จะโดนตีแรงขึ้นด้วยนะครับเป็นไงคือมันเน้นดาเมจเด้อผมจะบอกไว้ก่อนเลยทีเนี้ยเรามองแค่สกิลเบื้องต้นของมันน่ะเราอาจจะยังไม่เห็นผลนะครับอาจจะเห็นผลแค่ว่ารู้ว่ามันบูสต์ดาเมจแต่เราก็ยังไม่ได้เห็นสกิลต่อไปลึกๆมันถึงจะรู้ได้ว่ามันคอมโบยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่สกิลอัลติเมตต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับสกิลอัลติเมตของมันเนี่ยจะเป็นการปล่อยพายุไฟนะครับสร้างความเสียหายเวทมนต์10ครั้งเท่ากับ53%นะครับของพลังโจมตีผู้ไล่เวทแก่ศัตรูในพื้นที่วงกลมขนาดใหญ่และสร้างเผาไหม้ให้ศัตรูนะครับ3ครั้งก่อนที่พายุไฟจะหายไปมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม268%ของพลังโจมตีของผู้ไล่และผลักศัตรูนะครับที่อยู่ในระยะเนี่ยออกไปเล็กน้อยสกิลนี้สามารถกระตุ้นเอฟเฟกต์นะครับสูงสุด1ครั้งต่อเป้าหมายเนาะก็จะมีการปล่อยสกิลนะครับสร้าง CC ซึ่ง
จะมีการติดเผาไหม้ไว้ด้วย ซึ่งศัตรูมันติดกับบวกกับสกิลติดตัวของซูซาคุหรือว่าจูเซียเนี่ยมันจะเน้นแบบไอระเหยเผาไหม้อะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนดาเมจแรงขึ้นแล้วตัวเราก็จะได้รับพลังโจมตีที่มันเยอะยิ่งขึ้นสำหรับตัวของจูเซียนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วมีสแต็กในเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยที่เป็นดีบัฟคือตัวมันเน้นดีบัฟเยอะมากนะสำหรับตัวนี้แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลทักษะลับของมันเนี่ยก็จะเป็นการนะครับเมื่อปล่อยสถานะนะครับมันคือสถานะไฟสถานะไอระเหยแบบเนี้ยมีโอกาส 50%นะครับที่จะสร้างสถานะ Burning ให้กับศัตรูนะครับที่สร้างความเสียหายผู้ใช้นะครับมีพลังงานสูงสุด9หน่วยทุกครั้งที่พันธมิตรใช้ปฏิกิริยาธาตุผู้ใช้จะได้รับพลังงาน1หน่วยนะครับเมื่อพลังงานเต็มหากผู้ใช้ระเบิดนะครับหรือระเหยผู้ใช้จะเสีย HP 50%และสร้างความเสียหายเท่ากับ 1,280% ของพลังโจมตีของตนเองแก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็คือให้พูดง่ายๆมันเป็นก็อดซิลล่าร่างเบิร์นนิ่งนะครับ ไม่ใช่คนละเรื่องกันแล้วสำหรับสกิลเนี้ยมันจะมีการสะสมพลังงานนะครับได้สูงสุดเนี่ย9หน่วยใช่ปะแล้วทุกครั้งที่พันธมิตรเนี่ยใช้ปฏิกิริยาธาตุก็คือสถานะเอลิเมนต์นะครับก็คือการปล่อยธาตุระเหยปล่อยธาตุไฟปล่อยเย็นปล่อยอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเราจะได้รับพลังงานนะครับ1หน่วยเมื่อพลังงานเต็มนะครับก็คือ9เนี่ยมันจะมีการระเบิดนะครับหรือระเหยเนี่ยผู้ใช้จะเสีย HP หรือก็คือสละ HP ตัวเองเนี่ย50%และสร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยเท่ากับ 1,280% นะครับของพลังโจมตีซึ่งเยอะไหมเยอะนะเป็นความเสียหายแบบตายตัวเลย1,280% นะครับนั้นหมายความว่ามันต้องแรงมากๆนะครับอาจจะเก็บยากกันนิดนึงแต่สำหรับคนที่แบบเล่นทีมไฟแป๊บเดียวได้ใช้นะครับสำหรับสกิลนี้มันไม่มีเวลาคูลดาวน์นะถ้าเก็บเต็มใช้นะครับแล้วก็ถ้ายิ่งเก็บเต็มเร็วๆก็ใช้ทีอะไรแบบนี้นี่เองดังนั้นถ้าแบบจะเอามา PVP มันต้องเล่นกับไฟเยอะๆว่ะให้มันผสมธาตุเอลิเมนต์นะสำหรับตัวนี้เด้อก็เก่งนะครับเห็นไหมเอามานะครับก็จะเป็นสกิลต่อมาเนี่ยจะเป็นการปลดปล่อยนะครับรูนที่สร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยเท่ากับ 560% ของพลังโจมตีของผู้ใช้แก่ศัตรูนะครับภายในพื้นที่วงกลมเล็กๆและเพิ่มพลังงานของสกิลอัลติเมทครั้งต่อไป1เมื่อสกิลนี้นะครับสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายที่อยู่ในสถานะซันไฟซันไฟนะครับจะสร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับเพิ่มเติมเท่ากับ 280% ของพลังโจมตีผู้ใช้จำนวนสแต็กซันไฟเนี่ยบนตัวเป้าหมายมันเป็นสแต็กพระอาทิตย์ที่มันแนบดีบัฟไว้กับเป้าหมายนี่แหละนะครับมันจะสร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยเพิ่มเติมนั่นเองนะครับดังนั้นสกิลนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคือว่าดูจากสกิลแล้วเหมือนมันเน้นดาเมจแค่ตัวมันเองนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยปล่อยสถานะเอลิเมนต์อะไรแบบเนี้ยช่วยมันอะไรแบบนี้นี่เองนะต้องสร้างมันเป็นดาเมจหลักดูจากสกิลแล้วก็สกิลต่อมานะครับสกิลสุดท้ายของมันเนี่ยก็จะเป็นเมื่อผู้ใช้นะครับได้รับความเสียหายร้ายแรงและพลังงานเต็มเนี่ยพวกเขานะครับจะใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ยเพื่อป้องกันความเสียหายเป็นระยะเวลา2วินาทีนะครับและแปลงร่างเป็นไข่เป็นระยะเวลา5วินาทีผู้ใช้เนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิต 100% ของพลังชีวิตสูงสุดอย่างต่อเนื่องเหมือนเป็นอมตะเลยนะจากนั้นนะครับผู้ใช้เนี่ยจะออกจากร่างไข่และโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยความเสียหายเท่ากับ 1,200% นะครับของพลังโจมตีตนเองสามารถใช้งานได้สูงสุดนะครับ1ครั้งทุก15วินาทีคือมันมีการแบบว่าตายแบบไม่ตายนะครับอมตะแบบเนี้ยแล้วมันไม่ได้แค่ครั้งเดียวนะหมายถึงว่า15วิใช้ได้1ครั้งถ้าหลังจากนี้เราเกิดขึ้นมาชีวิตที่2แล้วภายใน15วิเราไม่ตายเราจะได้ใช้สกิลนี้อีกเหมือนเดิมนะครับดูแล้วน่าจะไม่ตายน่าจะไม่ตายง่ายๆแน่สำหรับตัวนี้แต่นะครับต้องพูดไว้ก่อนว่าตัวมันอาจจะต้องมีเพื่อนเยอะๆคือถึงแม้ว่ามันจะมีไม่ตายแต่ว่าเพื่อนเราจะต้องเป็นคนปล่อยสถานะเอลิเมนต์นะครับมันถึงจะสามารถเก็บสแต็กได้นะครับ9สแต็กคือมันสามารถเต็ม9สแต็กใช่ไหมถ้าเรามีสถานะเต็ม9สแต็กแบบเนี้ยแล้วเวลาเราตายเราจะ
เหมือนเป็นอมตะ2 วินะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นไข่ใช่ไหมพอมันกลายเป็นไข่ในช่วงระยะเวลาเนี้ยมันจะไม่โดนอะไรด้วยพอสักพักหนึ่งมันฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยขึ้นมาใหม่จน100%ก็มาต่อสู้ถ้าเราสามารถยืนได้ครบ15 วิแล้วเพื่อนปล่อยสถานะเอลิเมนต์นะครับให้ครบอีก9ครั้งเนี่ยมันก็จะสามารถมีกลับมาคืนชีพได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าทีมตายหมดแล้วอ่ะการจะเก็บสแต็กเอลิเมนต์9ครั้งนั้นก็คงจะยากแหละนะก็อาจจะต้องเล่นกับทีมไฟทีมมืดอะไรแบบเนี้ยให้มันดูดีแต่ว่าทีมไฟน่าจะทำง่ายกว่านะสำหรับสถานะเอลิเมนต์นั่นเองคุณผู้ชมเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเงื่อนไขอาจจะแบบยากนิดนึงแต่สกิลมันก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้ค่อนข้างดีหรอกมันดีแต่เราไม่มีเพชรจะสู่มันนี่แหละเราจะต้องเลือกด้วยไง ในคนที่เล่นไฟอะไรอยู่เนี่ยอยากให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถเล่นน้องได้ก็เหมาะกับทีมไฟอ่ะผมมองแล้วว่ามันต้องเน้นเอลิเมนต์จริงๆนะครับทุกสกิลของมันเลยอ่ะคือแบบสถานะเผาไหม้สถานะไอระเหยแล้วก็พวกการแช่แข็งอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันสามารถเอามาเติมกันได้นะครับเพราะว่ามันคือสถานะเอลิเมนต์เหมือนกันทีนี้ตัวของตัวซูซูคุนะครับหรือว่าตัวจูเซียเนี่ย มันก็จะสามารถเก็บสแต็กได้9สแต็กแบบง่ายๆเลยพอครบ9สแต็กก็สามารถที่จะทำการปล่อยสกิลฟรีอ่ะแล้วก็แนบดีบัฟให้ฝั่งตรงข้ามมันเน้นหยอดดีบัฟแล้วก็ปล่อยสกิลฟรีหยอดดีบัฟแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆให้พูดง่ายๆมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะดังนั้นนะครับตัวละครของตัวจูเซียก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือถ้าใครไม่เข้าใจที่ผมพูดให้เนี่ยก็อ่านเอานะครับลองซูมดูว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ผมก็พยายามอธิบายให้แบบว่าเข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วคือผมเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำคลิปแนะนำอะไรอีกเพราะว่าผมเองก็ทำคลิปไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ในการแนะนำดังนั้นผมก็เลยจะมารีวิวช่วงที่มันแบบว่ามีกิจกรรมอะไรเข้านั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่ามาทำให้ทุกวันนะอันนี้ก็คือแบบมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วจริงๆดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ